Hello， 大家，《The Next Prince》穿越天际靠近你第11集，继承人之战就要开始了。从现在开始，便是真正意义上的一步都不能踏错。我们赶快来看看小王子要如何在这一次又一次激烈的竞争当中脱颖而出。突然接一个裸体雕像，我有点好笑。ได้ไหมแค่เชื้อพระวงศ์เธอสลับตำแหน่ง好吧，小王子可能真的有点累，但他应该不会放弃啦。เนี่ยคำตอบแบบทฤษฎีสิ 哦，你的手指这样抠，他怎么专心回答你的问题啦？อย่างนั้นไม่ต้องเป็นเชื้อพระวงศ์เลยแต่แรกน่าจะดีกว่า对他而言，一直都是不做王室更好，是你把他带回来的。当然我知道这不怪你啦，这是国王下令的。แต่ถ้าไหนๆต้องมีอำนาจแล้วเนี่ยใช้มันอย่างยุติธรรมที่สุดเป็นประโยชน์ต่อคนหมู่มากที่สุดคงจะดีกว่าถ้าสักวันหนึ่งต้องมีอำนาจมากขึ้นกว่านี้หนึ่งก็อยากใช้มันให้ยุติธรรมกับคนอื่น是，这是小王子的愿景，只是真的太累了啦。我们普通人工作都有想要放弃、想要离职的时候，更何况他哦，每天承担那么多责任。ไม่ว่านินจะทำอะไรอยู่ในฐานะอะไรจะอยู่กับนิน无论富有或贫穷，健康与否，你是否愿意与面前这个人共度一生？感觉他们已经完成结婚誓言了。ลมที่พัดมาวันนี้ไม่ได้เพียงแต่ทำให้ใบไม้ไหวเท่านั้น你又在这边打什么谜语啊，国王？คำอวยพรมาสู่แผ่นดินด้วยการแข่งขันในรอบแรกที่เปิดให้ประชาชนโหวตได้ท่านชายต้องชนะอย่างแน่นอนพี่ค่ะใช่การเพิ่มการแข่งขันเข้ามาในรอบนี้เพื่อเป็นประโยชน์กับคะแนน说真的，你们如果好好的处理矿工问题、劳工议题，可能他的声望会更高。唉。การที่ให้เอวาได้เป็นผู้หญิงลงแข่งขันก็เพื่อที่จะทวงรามินไว้แต่ว่าจะทำให้ท่านชายคณินเนี่ยเสียเปรียบหรือไม่พี่คะ Yes， 我也是这个疑问。เจ้านี่ฉลาดมากจริงๆ没有，这是一般人都会想到的疑问。ผู้หญิงอย่างเอวานะถนัดเล่นยิงธนูแต่ยังไงก็ไม่มีทางฟันดาบชนะทายาทชายได้哈เป็นเช่นนั้นนั่นเอง可是 Eva 可以跟拉米打得差一点点，让拉米只有险胜而已哦。他搞不好打得过卡宁哦，他的剑术啊。กระหม่อมเปลี่ยนลุคใหม่ให้ฟาบาทหมดเลยนะทรงผมนี่น่ารักเรียบร้อยดูดีมีสกุล好了啦，不要插科打诨了啦，小王子紧张的要ดื่命。มชาดีกว่าไม่ต้องตื่นเต้นต่อไปตามที่เรียนมาก็พอครับ哎，你说卡兰这么有能力，能文能武，全方位的指导小王子，是不是干脆让他继位比较好啊？哎呦，อย่าเครียดไปเลยพี่ค่ะดื่มชาให้ใจเย็นลงก่อนดีกว่า这个有点难开。哎呦，ไม่ต้องเครียดนะลูกทำให้เต็มที่ก็พอแล้ว爸爸有没有传授一些经验呐？你可是上一届冠军呢。ถึงเราสองคนจะเจอกันได้ไม่นานก็ขอให้ลูกอย่าสงสัยในความรักของพ่อนะพ่อไม่อยากแสดงออกอะไรเพราะไม่อยากให้ลูกไปทัดใจ是跟我之前想的一样ลูกเข้าใจเสด็จพ่อและซาบซึ้งใจมากที่เสด็จพ่อก็เข้าใจลูก真的很感谢这个生父伟，每一次出现都很及时，然后都很温和。哇塞，这么隆重的亮相！วันนี้ถือเป็นวันสำคัญที่ประสบนิกรชาวเอมารีต่างเฝ้ารอคอยมาตลอด3 เดือน真的做的好像什么综艺节目一样。อีกไม่นานครับเราก็จะได้พบกับท่านชายท่านหญิงทั้ง3 พระองค์แล้วนะครับระหว่างนี้ผมขออนุญาตกล่าวถึง话说你可以坐在这边当座上宾哦。จะใครก็เหมือนเดิมแหละมึงสุดท้ายแล้วประชาชนอย่างเราอ่ะก็ต้องแก้ไขปัญหากันเองอยู่ดีกูว่างั้นไหมพวกมึงคิดกันจริงเหรอดิJay，你可以说说看呐，你认识的卡宁王子怎么样？Oh my god！ 直接掉嘛！เจ้าชายคาวินทรงให้เกียรติมาชมการแข่งขันราชประเพณีด้วยนะครับ
好尴尬。 รู้สิ รู้หรอว่าผมเป็นเจ้าชายอ่ะ เจ๊ 姐，你不要怪他耶，你到时候再听听他怎么解释嘛。 ก็แค่ให้โหวตอะแต่ตอนตัดสิน มีนอกมีในแค่ไหนก็ไม่รู้ปะ 唉，这个国家政府做的不是很受人民的信任哦。虽然我觉得现在的民主国家好像也差不多是这样。这束光大的压力好大哦。 มีปัญหาใดบ้างในประเทศเอมมารีของเรา ที่ถูกมองข้ามไปจนกลายเป็นปัญหาเรื้อรัง และยังไม่ได้รับการแก้ไขที่เหมาะสม นี่ไม่ใช่คำถามที่เตรียมไว้นี่นะ ไม่ใช่พะยะค่ะกระหม่อมจะรีบตรวจสอบเรื่องที่เกิดขึ้น 有人动手脚哦。 ไม่ทันที่จะแก้ไขอะไรแล้ว 而且出这个问题呀、趁这个机会还让他可以这样子骂现在执政的这个家族。 เราคิดว่าทุกปัญหาในเอมารีล้วนมีความสำคัญ และควรได้รับการแก้ไขทั้งสิ้น 哦，所以这个其实有点像是演讲比赛哦。 ความรุนแรงในครอบครัวมักเกิดขึ้นกับผู้หญิงและเด็ก 台词讲到女性，马上切镜头给 Ava。 แต่มันเป็นความเชื่อที่ผิด มันเป็นการสั่งสอนกันมารุ่นต่อรุ่น เป็นความเชื่อที่ส่งทอดต่อๆกันมา ว่ามันจะช่วยกระตุ้น ช่วยสั่งสอน 我知道你讲的这个问题跟你蛮切身相关的啊，可能也是跟某些族群有关的社会议题。但是像这种时候不应该正面回答现在新闻炒得最热的议题吗？关于他们劳工议题的部分，还有环保的部分。绿色脸色感觉越来越难看哦。 หากให้เลือกเปลี่ยนแปลงกฎหมายในประเทศเอมมารีได้ ท่านหญิงทรงต้องการปรับเปลี่ยนกฎหมายอย่างไร 然后你要来讲女性议题。 กฎหมายเอมิลีออกโดยบุคคลที่มีเพศสภาพชายมาเสมอ จึงทำให้บางข้อก็ไม่ยุติธรรมต่อเพศสภาพหญิง หรือเพศหลากหลายอื่น ไม่ต้องถามให้มันมากเรื่องได้ไหม คนฝึกสอนลูกนี่เป็นผู้หญิงอ่ะ 每个孩子上去都在打自己爸爸的脸的。 ๆ คนเพิ่มกฎหมายค่าจ้างที่เท่าเทียม เพิ่มโควต้าให้กับผู้หญิงในตำแหน่งทางการเมือง ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของผู้หญิง ในหน่วยงานรัฐและองค์กรระหว่างประเทศ 哎，我觉得到目前为止，Ava 已经拿到比拉米更高的分数了哦，因为他已经具体提出解决方案了哦。虽然说他们两个拿到的问题不太一样啦。 ขอบพระทัยสำหรับวิสัยทัศน์ของท่านหญิงเอวาพะยะค่ะ 拉米跟卡宁的反应很有意思哈、哦，卡宁一脸欣赏，拉米一点不是很想承认你的优秀。哦，原来这个场地是这样哦，你们在那边看。 但是他们这边这一侧看过去光线太强了，看不到你们那一侧的人脸。 หากจะขอให้ท่านชายคณินทรงแนะนำวิธีการกระตุ้นเศรษฐกิจของเอมมารี จะมีวิธีการอย่างไรบ้างพะยะค่ะ 这个问题好像出的不太公平哈、哦，给卡宁的就这么针对这么的特定的一个问题，但是他们两个问题就是很发散，让他们自由发挥。 ชอบสปาเกตตี้ซอสดาวินที่กินมาตั้งแต่เด็กๆ ซึ่งอาหาร วัฒนธรรม และประเพณีของเอมมารีสามารถส่งเสริมให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้ 我觉得卡宁这个有被指导过，他必须要展示说，他虽然从小在国外居住，但是他对艾玛丽的爱没有减少。คุณเรียกท่านชายคณินมาได้ดีนะครับ เราชอบที่ผู้ชงพิสุทธิ์เป็นเมืองเก่าแก่ ชอบแสงสียามราตรีที่ทวิตเมธา และทะเลของมีนานครินทร์ที่สวยจนเกือบหยุดหายใจ เราหลงรักงานประเพณีแห่โคมไฟที่อัศวเทวาทิน ซึ่งเชิดชูวิถีชีวิตและความเชื่อของคนงานเหมือง กู้นำรายได้หลักสู่ประเทศทำให้เราได้รู้ว่าสิ่งที่เอมารีมีดีที่สุดก็คือผู้คนที่น่ารัก เป็นกันเองพร้อมโอบรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ 终于回答问题了，所以是想发展观光是吧？我还担心前面长篇大论都没回答到问题怎么办？ แต่ก่อนจะทำแผนกระตุ้นเศรษฐกิจอื่นๆ เราคิดว่ายังมีปัญหาที่ต้องเร่งแก้ไขอยู่ 哦，是不是产兰在事前有提醒他不要讲这个，但卡宁还是硬要讲？ ปัญหาฝุ่นเหมืองของอัศวเทวาทิน 哇，我必须说卡宁真的不错，他有看到人民需要的问题，这个我们前几集就知道了，但是他提出的具体方案不如 Ava 那么具体。而且也怕这个回答会惹到其他皇室的人。
又感动成这样哦。如果他们能够一直这么友好就好了。 เจ๋งว่ะ ท่านชายคณิน มีคนใหญ่คนโตพูดเรื่องที่ควรพูดสักทีนะ 你还在呆住，还在想卡文的事。 เจ๊ 哎啊，所以你们是不用去投票吗？他们投票的规定是什么？是像我们一样去投开票所选举盖票？ ท่านหญิงอะทรงเห็นอกเห็นใจในความเป็นผู้หญิงมากกว่า ฉันโหวตให้ท่านหญิงดีกว่า แต่ฉันชอบท่านชายรามินมากกว่านะ ที่เข้าใจปัญหาของครอบครัวแล้วก็เรื่องเด็กมากกว่านะ แต่ท่านชายคณินเนี่ยเหมือนจะมองเห็นปัญหาของเอมิลีกว้างกว่าคนอื่นอีกนะ โหวตให้ท่านชายคณินเถอะ 你们自己投自己的吗？那个界面做的好像游戏一样，主要是他们国家的这个主视觉风格就很像游戏。และผู้ที่ได้คะแนนโหวตสูงสุด ได้แก่ ท่านชายรามินจากผู้ชงพิสุทธิ์ครับ 等一下，Ava票数那么低哦。哦，好哦。 还好啦，他也没有输很多，但是我真的没有想到拉米提出的家暴问题居然引起这么广泛的共鸣。哈，你为什么这个表情就是一副好像胜券在握一样？你是早就知道有人做了手脚是不是？我觉得还有一个更令人伤心的就是这么少人投给 Ava， 代表他们国家比我们想的那个性别意识更弱、更传统。 รามินเป็นที่ชื่นชอบของชาวเอมิลีจริง 真的，绿色，你不要在那边嚣张啦！ ขอแสดงความยินดีด้วยนะ 还好啦，管家露出笑容，真的没有输很多。你们还一起走同一边，这样子散场哦。 น้องชายอย่าเสียใจไปเลย เพียงแต่ประชาชนอาจจะเห็นด้วยกับวิสัยทัศน์ของพี่มากกว่า 你跟你爸一样，不知道谦虚两个字怎么写。 พี่แค่มาปลอบใจนะ การแข่งยังไม่จบ ยังไม่ใช่เวลาที่ท่านพี่จะมาปลอบใจใครได้นะเพคะ ความจริงถ้าการได้แสดงวิสัยทัศน์ของพวกเราทำให้เกิดการแก้ปัญหาของประเทศได้จริง ก็ถือเป็นผลประโยชน์ของประชาชนทั้งนั้น ไม่มีอะไรที่ต้องปลอบใจนี่พี่ค่ะ 小王子，你的发言真的格局很大，但是你的表情命命的。 ทำไมกลายเป็นพี่โดนลุมซะแล้วล่ะ 那你也自找的啊！ จะเป็นอย่างนั้นไปได้ยังไง 哎呀，裴台你也不提醒一下他，哎呦。 หญิงขอชื่นชมที่ท่านพี่กล้าตอบคำถามออกไปแบบนั้น น้องหญิงเองก็เรียกร้องกฎหมายเพื่อความเท่าเทียมได้ดีมากเลยนะ แต่ถึงรอบนี้พี่จะแพ้เนี่ย แต่รอบหน้าก็ไม่แน่หรอก หญิงก็ไม่ได้คิดว่าหญิงจะแพ้เหมือนกัน 好哦，Ava，就是这个气势，就是这个心态。 นินตอบโต้ท่านชายรามินได้ดีไหม 他不便发言，但是他心里认同卡宁。 ท่านพ่อ ลูกทำได้แล้วพะยะค่ะ 女士，你就不能对你儿子笑一下吗？ แค่นี้ดีใจแล้วเพราะว่าฉันเป็นคนทำเอง 我就说有问题吧。 มันเสี่ยงนะพะยะค่ะฉันไม่สนเข้าใจไหมไปซื้อเสียงให้มันเนียน 居然是买票哦！ ๆฉันต่อบันไดไว้ให้แก 日本人民有这么好糊弄吗？而且买票其他人都没有去抓吗？ เพื่อนผมมันเสียงดังกันไปหน่อยนะพี่รำคาญใช่ไหม หยุดเลยอย่ามาดราม่า พี่อะโอเค เจนั่นแหละซึมไปเลย 一副好像被你的对象欺骗了一样。哎呦， คาวินเหรอ เอ้ย ไม่ใช่ เจ้าชายคาวินใช่ไหม 姐姐啊，你不要再逗他了啦。 ยังไงก็ไปคุยกับเขาให้รู้เรื่องเถอะ หน้าอย่างผมอะนะจะไปบอกเขาว่าอย่ามายุ่งกับผมเงี้ย 哎，我就知道，这他知道的卡文是王子，一定自卑。 เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะได้เจอกันอีกเมื่อไหร่ จะได้เจอกันครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ ยังไงอะไปคุยกับเขาให้รู้เรื่องเถอะ เพียงแต่ว่าในขบวนนั้นเนี่ยกลับมีเจ้าชายคาวิน เจ้าชายจากประเทศปูจาเป็นส่วนหนึ่งในนั้นด้วยค่ะ 这新闻还是被爆出来了。这卡文是为了你才破功的，你知不知道？啊，你看他还杀过来了。 ผมขอนั่งด้วยได้ไหม ผมมีเรื่องอยากจะอธิบายอ่ะ 卡文虽然身份比较高，但是他好像比较心虚，现在是他理亏。 เรื่องมันก็มีอยู่แค่ว่าคุณ 你看，这比起被隐瞒的情绪，他更多的是难过，好像失去了这个朋友一样，好像不能再像以前跟他也相处。 พูดกับผมเหมือนเดิมได้ไหม กระหม่อมคงทำแบบนั้นไม่ได้หรอกพะยะค่ะ
ก็หม่อมทำสิ่งที่เหมาะสม一句殿下拉开了两个人的距离。เราไม่ควรมาเจอกันแบบนี้ตั้งแต่แรกแล้วด้วยซ้ำใครอะค่ะไม่เอาแบบนี้ดิเจ凯文不要激动啊กระหม่อมไม่คู่ควรแม้แต่ที่จะรู้ความจริงจากปากพระองค์เองเลยด้วยซ้ำ他现在故意这样讲话，想要让卡文难受，要让他离开。วันนี้ผมมาเพื่อขอโทษแล้วก็บอกลาผมถูกสั่งให้กลับบูจาแล้ว姐姐说的对啊，你不知道什么时候这两个人就没办法再见面了。ขอโทษจริงๆJ，你确定要跟他这样子闹别扭收场吗？กระหม่อมไม่บังอาจรับคำขอโทษนั้นไว้ได้หรอกพี่ค่ะ现在的心情可能又变成，既然你都要离开，那我也不能再放再多感情在你身上了。เราไม่สมควรมาพบกันอีกเชิญเสด็จกลับเถอะพี่ค่ะ你会后悔的啦，J。บอกว่าเจ้าชายรัชตะโกงโหวตในครั้งที่แล้วอะ你就说吧，这个一定查得到的。ชนะการแข่งขันไปอะ那所以爸爸，你要不要为了你的女儿努力一回，去举报这件事？หน้าที่ของแกก็คือขึ้นไปถึงจุดสูงที่สุดเท่านั้น拉米会不会到最后一刻放弃？การแข่งขันครั้งนี้มันไม่ใช่สะอาดแล้วนะเอวาลูกต้องทำทุกวิถีทางเพื่อเอาชนะการแข่งขันในครั้งนี้哦，还好这个爸爸还算观念蛮端正的哈，没有叫他女儿也一起作弊。ถ้าลูกอยากเปลี่ยนแปลงเอมิลีการตั้งใจแข่งชนะก็เป็นอีกหนทางหนึ่งที่จะช่วยประเทศนี้ได้只有这个还心怀天下哎，这编剧真的是哈，把卡宁有点塑造的太完美了啦。3、2、1เริ่มได้ครับ好哦，第一轮的演讲比赛结束了，所以从这个结果看起来，应该是卡宁的声望最高，但是拉明透过作弊手段赢得了比赛结果。我不确定他们比赛怎么比的，是每一项比赛的成绩加总后平均吗？还是就是说看谁赢得的项目比较多？比如说像这个演讲比赛就是拉米胜，然后射箭比赛可能 Ava 比较强 ，Ava 胜，最后呢击剑比赛可能卡宁胜。我举例哈，然后最后胜看谁胜的比较多，就是比这个大比分的。所以如果是后者的话，等于虽然卡宁的票数比 Ava 高这么多，但他们两个其实目前也都还是0分的状态。如果是这样的话，那好像可以解释为什么国王还有其他人看到结果的时候脸色这么难看了。但这事情感觉也还有变数，绿色他们作弊的事情都已经被调查出来了，那被曝光也是迟早的事情。而在比赛如火如荼的进行之余，居然还有一对小情侣在演偶像剧。我们的卡文和 J， 不，你是王子，我不能再像以前跟你相处了。哦不 ，J， 我要离开这个国家了。我有一个突发奇想，这一对是不是可以给他们来个 B1呀？感觉好像不错哎。我有点坏，这一对本来戏份也不算多，观众应该对他们也还没有那么深的感情，而且我觉得他们的 B1很顺理成章啊，就是一个回国，然后一个继续留在艾玛丽发展，给他们安排一个没人终成眷属的大结局，似乎也能成就别样的 B1美学，也不会被观众骂得太凶。好了，我知道现在大家都喜欢 H1啦，应该不会这样搞。总之，比赛还没结束，国家的王位继承权究竟花落谁家，我们还有待揭晓。我们下次见，拜拜。